ในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องระเบียบวิธีทางสถิตินะคะระเบียบวิธีทางสถิติก็คือขั้นตอนของการดำเนินการทางสถิตินั่นเองประกอบด้วย5ขั้นตอนดังนี้ค่ะขั้นที่1การเก็บและรวบรวมข้อมูลขั้นที่2การจัดระเบียบข้อมูลขั้นที่3การวิเคราะห์ข้อมูลขั้นที่4การตีความหมายและลงข้อสรุปของผลการวิเคราะห์ข้อมูลและขั้นที่5การนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะขั้นตอนของการดำเนินการทางสถิติขั้นที่1คือการเก็บและรวบรวมข้อมูลซึ่งขั้นนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่ต้องการจากประชากรที่มีคุณสมบัติที่สอดคล้องตามความต้องการการเก็บและรวบรวมข้อมูลจัดเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในระเบียบวิธีการทางสถิติเพราะว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีความเชื่อถือได้น้อยก็จะทำให้ผลที่ได้จากการวิเคราะห์และตีความออกมานั้นมีความเชื่อถือได้ในระดับต่ำดังนั้นขั้นตอนนี้จะต้องมีการวางแผนในการรวบรวมข้อมูลมีการควบคุมขั้นตอนการเก็บและจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดก่อนว่าข้อมูลมีความถูกต้องเชื่อถือได้ที่สามารถนำไปวิเคราะห์ได้หรือไม่ดังที่ได้กล่าวไปแล้วถึงที่มาของข้อมูลและการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลขั้นที่2เป็นการจัดระเบียบข้อมูลซึ่งข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้ในบางครั้งยังมีรูปแบบที่กระจัดกระจายเป็นรายบุคคลไม่เป็นระบบผู้วิจัยจำเป็นต้องมีกระบวนการจัดกระทำข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นระบบหรือเป็นหมวดหมู่เป็นการจัดระเบียบข้อมูลให้อยู่ในสภาพที่พร้อมเพื่อการวิเคราะห์ต่อไปซึ่งผู้วิจัยจะต้องทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าข้อมูลที่มีอยู่ในลักษณะใดจะนำสถิติอะไรมาใช้และต้องการเสนอผลการวิเคราะห์ว่าอะไรขั้นที่3การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการนำเอาข้อมูลที่รวบรวมได้มาประมวลผลตามวัตถุประสงค์สมมติฐานและตอบคำถามการวิจัยที่ตั้งไว้โดยเลือกใช้สถิติเชิงพรรณนาหรือสถิติเชิงอนุมานตามความเหมาะสมและถูกต้องตามหลักสถิติเมื่อข้อมูลได้รับการวิเคราะห์แล้วผู้วิจัยก็จะนำมาตีความหมายซึ่งการตีความหมายก็คือการพิจารณาว่าอะไรคือข้อสรุปที่ได้จากการวิเคราะห์ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ช่วยสนับสนุนหรือปฏิเสธสมมติฐานการวิจัยที่ตั้งไว้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆและตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์บอกอะไรบางอย่างใหม่ๆแก่เราบ้างเช่นค่า t เท่ากับ 3.1 หมายความว่าอย่างไรมีความแตกต่างกันระหว่างค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง2กลุ่มหรือไม่ซึ่งการตีความหมายทางสถิติจะต้องอาศัยความรู้ทางสถิติการตีความหมายข้อมูลอาจเกิดความผิดพลาดได้หากผู้วิจัยขาดความรู้ความเข้าใจทางสถิติหรือไม่ได้ศึกษาเอกสารเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างดีพอดังนั้นการตีความหมายข้อมูลจึงพึงระมัดระวังในการด่วนสรุปลงไปอย่างแน่นอนตายตัวโดยขาดการพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ทางสถิติก็เป็นเพียงค่าประมาณดังนั้นการตีความหมายข้อมูลโดยการสรุปอย่างไม่พิจารณาอย่างรอบคอบจึงมีโอกาสผิดพลาดได้อย่างไรก็ตามการตีความหมายข้อมูลที่ดีขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของนักวิจัยดังนี้คือมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะค้นหาความจริงทุกอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ในข้อมูลมีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเหตุการณ์หรือเรื่องที่กำลังศึกษามีความคิดที่เป็นระบบและมีเหตุผลในการทำงานรวมทั้งมีความสามารถในการใช้ถ้อยคำที่ชัดเจนทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่าย